เรามาดูในส่วนของ Google Drive กันก่อนนะคะสำหรับ Google Drive เนี่ยจะมีปุ่ม Home นะคะปุ่ม Favorite ปุ่มแชร์แล้วก็ปุ่มในส่วนของไฟล์นะคะในส่วนตรงนี้เราจะอัปโหลดอะไรก็ได้เข้าไปใน Drive ของเรานะคะตรงนี้เราจะตั้งชื่อเป็น Portfolio นะคะเพราะว่าเราจะเก็บงาน Portfolio ของเรานั่นเองดังนั้นการตั้งชื่อโฟลเดอร์ใน Drive หรือใน Flash Drive ต่างๆแนะนำนะคะให้ตั้งชื่อเป็นหมายเลขก่อนนะคะมันจะได้เรียงตามลำดับให้เรานะคะจะไม่สลับโฟลเดอร์นะคะในครั้งต่อไปถ้าเกิดเราสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะจะได้ไม่งงนะคะต่อไปด้านในนะคะเราจะสร้างโฟลเดอร์เพิ่มเติมเข้ามาตามแต่ละหัวข้อหรือการวางแผนในการทำพอร์ตโฟลิโอของนักเรียนนะคะตัวนี้นะคะเราจะตั้งเป็นภาพนะคะรูปภาพต่างๆนะคะก็ใส่หมายเลขเข้าไปต่อไปนะคะหมายเลข2เราจะตั้งเป็นเกียรติบัตรนะคะหมายเลข3นะคะเราจะตั้งเป็นผลงานหรือแล้วแต่นักเรียนเลยนะคะก็แนะนำว่าให้ตั้งเป็นหมายเลขนะคะเก็บงานอย่างเป็นระบบนะคะครั้งต่อไปเวลาเรามาหางานเนี่ยก็จะได้ง่ายนะคะสะดวกรวดเร็วในการค้นหาไฟล์ต่างๆของเรานะคะไฟล์ที่ได้ทั้งหมดนะคะก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปนะคะเราจะอัปโหลดไฟล์ที่เราถ่ายในโทรศัพท์มือถือหรือถ่ายผ่านกล้องเข้ามานะคะเราจะอัปโหลดสิ่งต่างๆที่เราไปค้นหาหรือรวบรวมเข้ามาในที่เดียวกันนะคะเวลาเราพร้อมที่จะทำพอร์ตโฟลิโอเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องหาไฟล์ให้ยุ่งยากนะคะวันนี้สะสมภาพก่อนวันต่อไปเดี๋ยวเราไปทำประวัติหรือหาผลงานหรือเกียรติบัตรต่างๆแล้วก็ค่อยๆอัปโหลดลงไปเรื่อยๆนะคะให้เต็มจากนั้นถึงเวลาเราทำเนี่ยไฟล์ต่างๆก็จะมาอยู่ในที่เดียวกันทั้งหมดนะคะก็สะดวกรวดเร็วนะคะไปนะคะเรามาดูในส่วนของ OneDrive กันเลยในส่วนของ OneDrive นะคะหน้าตามันก็จะคล้ายๆกันนะคะเราก็สามารถสร้างโฟลเดอร์เข้าไปนะคะตั้งชื่อก็เหมือนเดิมนะคะใช้เทคนิคเดิมตั้งหมายเลขก่อนนะคะแล้วก็ใส่คำว่า Portfolio ลงไปนะคะแล้วด้านในเราก็จะสร้างโฟลเดอร์ใดๆเพิ่มเติมก็ได้นะคะหรือเราจะอัปโหลดรูปภาพเข้ามาเหมือนเมื่อกี้นะคะก็สามารถอัปโหลดได้เช่นเดียวกันเขาก็จะมีปุ่มให้เรานะคะกดอัปโหลดได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกันเลยนะคะตรงนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะเลือกไปใช้ตามที่ทุกคนถนัดนะคะไม่ว่าจะเป็น Google Drive นะคะ OneDrive หรือ Dropbox นั่นเองแต่ว่า Dropbox เนี่ยนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นองค์กรธุรกิจนะคะที่ซื้อพื้นที่นะคะเพื่อให้สมาชิกในองค์กรเนี่ยเอาไปใช้ทำงานนะคะเป็นการแชร์ข้อมูลแบ่งปันกันนะคะตรงนี้มันก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะซึ่งแต่ละตัวก็มีค่าใช้จ่ายด้วยกันทั้งสิ้นแหละค่ะแล้วก็ดูว่าพื้นที่ฟรีที่เขาให้ใช้เนี่ยให้ใช้ได้นานแค่ไหนหรือบางอันเนี่ยอาจจะให้ทดลองใช้30 วันหลังจากนั้นต้องซื้อก็ไม่แนะนำนะคะเพราะว่าเราเนี่ยใช้ระยะเวลาในการทำงานนานบางทีเราทำยังไม่เสร็จแต่หมดเวลาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไปนะคะเราจะมาดูแอปพลิเคชันที่ใช้สแกนกันบ้างดีกว่านะ Cam Scanner นะคะแล้วก็ Scannable นะคะตัวนี้สามารถเอาไปใช้สแกนได้นะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของการเชื่อมโยงไฟล์ต่างๆที่เราอัปโหลดผ่าน iPad หรือโทรศัพท์มือถือเนี่ยเข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ Google Drive เนี่ยเราก็ล็อกอิน Gmail ของเราปกติทั่วไปนะคะมันก็จะเข้ามาส่วนของ Drive โดยการไปที่จุด9จุดนะคะแล้วก็กดไปที่ Drive ในส่วนนี้นะคะก็จะมีโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ในโทรศัพท์หรือว่า iPad แท็บเล็ตได้หมดเลยนะคะมันก็จะขึ้นมาเหมือนกันแบบนี้เลยอันนี้นะคะจะขอแนะนำการใช้ Google Drive File Stream นะคะก็เป็นการลงโปรแกรมเพิ่มเติมเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะเราจะสามารถที่จะใช้ Google Drive นะคะผ่าน Drive บนเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะมันสะดวกมากๆเลยแต่ถ้าไม่ได้ออนไลน์นะคะหรือคอมพิวเตอร์ไม่ได้ใช้เน็ตนะคะมันก็จะไม่สามารถใช้ Drive นี้ได้นะคะต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของ OneDrive นะคะบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะเราก็ใส่เมลกับรหัสผ่านของเรานะคะตามที่ใส่ในแอปพลิเคชันนะคะเป็นบัญชีเดียวกันนะคะเราก็เข้ามาดูนะคะจัดเก็บระบบไฟล์ต่างๆอยู่ในนี้ได้เหมือนกันนะคะในส่วนสุดท้ายก็หน้าตาก็จะเป็นของ Dropbox นะคะซึ่งก็เหมือนกันนะคะลองเอาไปเลือกใช้กันดูว่าทุกคนเนี่ยอยากจะใช้แอปพลิเคชันหรือระบบไหนในการเก็บไฟล์นะคะอย่าลืมนะการตั้งระบบไฟล์ขอแนะนำให้ตั้งเป็นหมายเลขขึ้นมาก่อนนะคะ1 2 3 4นะคะแต่ละโฟลเดอร์ย่อยข้างในก็ให้เป็น1 2 3 4ไปเรื่อยๆนะคะมันจะเรียงลำดับงานทำให้ไฟล์งานของเราเนี่ยเรียงลำดับอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะคะเพราะว่าระบบของคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะเรียงลำดับไฟล์เนี่ยตามตัวอักษรนะคะดังนั้นหมายเลขขึ้นก่อนมันก็จะนับตามหมายเลขถ้ามี1เหมือนกันนะคะมันก็จะไปนับในส่วนของตัวอักษรถัดไปเหมือนพจนานุกรมเลยค่ะอันนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะคะง่ายๆนะคะทำให้ระบบการจัดเก็บพอร์ตโฟลิโอของเราเนี่ยมีระบบมากยิ่งขึ้นนะคะแนะนำนะคะไปใช้กันเลย